ท่ามกลางความขัดแย้งที่ทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องระหว่างรัสเซียกับตะวันตกกองกำลังทหารในเขตทหารตอนใต้ของรัสเซียได้เปิดฉากซ้อมรบนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีระยะแรกทั้งนี้รัสเซียต้องการให้เห็นถึงความสามารถของรัสเซียในการตอบสนองต่อภัยคุกคามต่างๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ชาติตะวันตกนั้นรุกล้ำเข้าสู่สงครามในยูเครนอาจสร้างความตื่นตระหนกให้กับชาติตะวันตกได้ว่ารัสเซียกับยูเครนกันบ้างล่าสุดนั้นกระทรวงกลาโหมของรัสเซียออกแถลงการผ่านแพลตฟอร์มเทเลแกรมนะครับว่ากองกำลังทหารในเขตทหารตอนใต้ของรัสเซียซึ่งอยู่ติดกับยูเครนได้เปิดฉากซ้อมรบนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีระยะแรกโดยการฝึกซ้อมนั้นเป็นการออกแบบเพื่อใช้เครื่องป้องปรามท่ามกลางความขัดแย้งที่ทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องระหว่างรัสเซียกับตะวันตกทั้งนี้รัสเซียต้องการให้เห็นถึงความสามารถของรัสเซียในการตอบสนองต่อภัยคุกคามต่างๆนะครับตามแถลงการนั้นการฝึกซ้อมเป็นการฝึกซ้อมเกี่ยวกับการส่งอาวุธนิวเคลียร์ให้กับกองทหารจากสถานที่จัดเก็บการติดขีปนาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีการเตรียมการปล่อยขีปนาวุธทั้งนี้กองทัพก็จะใช้ระบบอิสกันเดอร์เอ็มซึ่งสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีนะครับรวมถึงขีปนาวุธร่อนโดยระบบดังกล่าวสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีที่มีกำลังยิงระหว่าง5 ถึง 50 กิโลตันด้วยตามแถลงการนั้นระบุนะครับว่ากองกำลังเขตทหารภาคใต้จะฝึกปฏิบัติการวางกำลังอย่างลับๆและสำหรับการฝึกซ้อมครั้งนี้เกี่ยวข้องกับการติดอาวุธนิวเคลียร์ของขีปนาวุธที่ยิงจากอากาศอย่างคินซันที่มีความเร็วเหนือเสียงนะครับและขีปนาวุธร่อน KH-32 ที่สามารถบรรทุกหัวรบได้คล้ายกับที่ติดตั้งบนขีปนาวุธอิสกันเดอร์ด้วยทั้งนี้ระหว่างการฝึกซ้อมเครื่องบินรัสเซียจะบินไปในภารกิจลาดตระเวนโดยติดขีปนาวุธเหล่านี้ไปด้วยแถลงการได้ระบุถึงวัตถุประสงค์ว่าการฝึกซ้อมดังกล่าวมุ่งเป้าไปที่การรักษาความพร้อมในการรบของบุคลากรและอุปกรณ์ของหน่วยนิวเคลียร์ที่ไม่ใช่เชิงยุทธศาสตร์โดยกองกำลังรัสเซียควรเตรียมพร้อมที่จะป้องกันอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศอย่างไม่มีเงื่อนไขท่ามกลางคำแถลงยั่วยุและคำขู่ของฝ่ายตะวันตกทั้งนี้รัสเซียได้ประกาศการฝึกซ้อมมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมซึ่งถือเป็นการยกระดับครั้งใหม่อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสำหรับความขัดแย้งในยูเครนในขณะที่ทางด้านนักวิเคราะห์นิวเคลียร์ได้แสดงให้เห็นว่าการฝึกซ้อมดังกล่าวนั้นได้รับการออกแบบให้เป็นสัญญาณเตือนโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเพื่อป้องกันไม่ให้ชาติตะวันตกนั้นรุกล้ำเข้าสู่สงครามในยูเครนอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นขณะที่ประเทศตะวันตกได้จัดหาอาวุธและหน่วยข่าวกรองแก่ยูเครนแต่ยังงดเว้นการส่งทหารเข้าไปเสริมทัพนอกจากนี้ตามทฤษฎีแล้วการใช้อาวุธดังกล่าวอาจสร้างความตื่นตระหนกให้กับชาติตะวันตกได้โดยไม่จำเป็นต้องก่อให้เกิดสงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบครับประเด็นเรื่องของยูเครนนะคะถ้าเกิดว่าไปดูจะเห็นว่าจริงๆแล้วเซเลนสกี้นั้นจะต้องหมดอำนาจการเป็นผู้นำคนปัจจุบันของยูเครนแล้วก็ต้องมีการเลือกตั้งในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแต่ว่าถูกเลื่อนออกไปภายใต้กฎอัยการศึกที่ตัวของเซเลนสกี้เองนั้นมีการประกาศเมื่อธันวาคมปีที่ผ่านมานะคะว่าจะไม่มีการจัดการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่หรือว่าสสตราบใดที่กฎอัยการศึกมีผลบังคับใช้ประเด็นเรื่องนี้นะคะทางด้านของดิมิทรีเมดเวเดฟรองประธานสภาความมั่นคงรัสเซียให้สัมภาษณ์บอกว่าแม้ว่าสถานภาพของวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้นั้นจะหมดวาระลงไปแล้วและยังไม่มีการเลือกตั้งใหม่ก็ตามแต่ว่าที่สุดแล้วสำหรับรัสเซียเซเลนสกี้ถือว่าเป็นผู้นำของระบบการเมืองที่กำลังทำสงครามกันแล้วก็มีการเรียกของเซเลนสกี้ว่าเป็นอาชญากรรมสงครามนะคะซึ่งควรที่จะนำตัวเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมด้วยค่ะครับซึ่งตอนนี้เขามองนะครับว่าตัวเซเลนสกี้จริงๆต้องพ้นจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่20 พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็บอกว่านี่เป็นความชอบธรรมนะครับที่เซเลนสกี้นั้นจะกลายเป็นเป้าหมายทางทหารของกองทัพรัสเซียหลังจากนี้นะครับส่วนเรื่องของการที่เซเลนสกี้นั้นถูกเรื่องของการวางกำลังในการที่จะจัดการกับตัวเขาหลายรอบแล้วนะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้แล้วก็ล่าสุดนั้นก็คือมีการไปจับกลุ่มเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันภัยกับของเซเลนสกี้นั่นแหละบอกว่าไปรับการจากฝั่งรัสเซียมาเพื่อที่จะสังหารเซเลนสกี้ด้วยนะครับในขณะที่ทางด้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเองก็ออกแถลงการว่าพวกเขาสามารถยึดหมู่บ้านบิโลโกริสกาซึ่งมีประชากรราว800 คนนะครับเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความสำคัญเชิงสัญลักษณ์สำหรับยูเครนเนื่องจากว่ากองทัพยูเครนได้ใช้หมู่บ้านแห่งนี้ครับซึ่งอยู่ใกล้กับลูฮานเมืองเอกของภูมิภาคลูฮานทางตะวันออกของประเทศกลับคืนมาได้ตั้งแต่ปี 2565 ขณะเดียวกันนั้นกองทัพรัสเซียยังคงรุกคืบอย่างหนักเข้าสู่ภูมิภาคคาคีฟทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนได้อย่างต่อเนื่องหลังเปิดฉากปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินเมื่อช่วงต้นเดือนนี้ซึ่งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินบอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นผลมาจากความผิดพลาดของยูเครนเองที่ยังคงยิงปืนใหญ่มาทางภูมิภาคเบลโกรอดในทางตะวันตกของรัสเซียปูตินเน้นย้ำนะครับการสร้างเขตปลอดภัยหรือว่าแนวกันชนตามแนวชายแดนฝั่งตะวันตกของประเทศที่ติดกับยูเครนอย่างไรก็ตามผู้นำรัสเซียก็บอกว่ายังไม่มีแผนการณเวลานี้ที่จะใช้ทหารเข้ายึดเมืองคาคีฟเมืองเอกของภูมิภาคดังกล่าว
ซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่มากกว่า1 ล้านคนครับขณะเดียวกันนะคะผู้นำของยูเครนอย่างวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้นะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นเรื่องของการผลักดันให้ชาติพันธมิตรเข้ามาร่วมสงครามนะคะรวมไปถึงมีการเสนอแนวทางให้ชาติพันธมิตรนั้นช่วยสกัดกั้นเรื่องของขีปนาวุธของรัสเซียที่ยิงเข้ามาในยูเครนและก็มองว่าตอนนี้ทางการของยูเครนต้องการเครื่องบินรบอย่างน้อย120 ถึง 130 ลำเพื่อต้านทานการโจมตีของรัสเซียเหนือน่านฟ้ายูเครนนั่นก็หมายถึงเครื่องบิน F-16 นะคะซึ่งทางการของยูเครนหรือว่าตัวของผู้นำยูเครนพยายามที่จะร้องขอชาติตะวันตกมาโดยตลอดตัวเขาเองออกมาวิพากษ์วิจารณ์ค่ะเรื่องของกรณีที่ชาติตะวันตกตัดสินใจการที่มีการส่งมอบเรื่องของอาวุธให้กับทางการของยูเครนช้าไปประมาณ1 ปีโดยเฉพาะระบบการป้องกันภัยทางอากาศหรือว่าระบบแพทริออตนะคะซึ่งเขามองว่าตรงนี้ยูเครนจำเป็นต้องพึ่งพาระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่างมากในการทำสงครามกับรัสเซียขณะเดียวกันนะคะทางด้านของผู้นำยูเครนยังบอกว่าตอนนี้เรื่องของสถานการณ์สนามรบนั้นมีความซับซ้อนมากเนื่องจากการโจมตีของรัสเซียเกิดขึ้นเริ่มต้นคือพื้นที่คาคิฟแล้วก็รวมไปถึงเคลื่อนกำลังไปที่ภูมิภาคดอนบาสแต่วันนี้ผู้นำของยูเครนยืนยันว่าสถานการณ์ทั้งหมดนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมแล้วด้วยค่ะครับในขณะที่ทางด้านคาจาคาลาสนะครับซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของเอสโตเนียเองนั้นก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้มีบุคลากรทางชาติสมาชิกนาโต้บางชาตินั้นกำลังฝึกฝนทหารยูเครนแล้วก็ย้ำบอกว่ากิจกรรมทหารเหล่านี้จะไม่ทำให้เกิดการเผชิญหน้าโดยตรงกับรัสเซียหรือนำไปสู่ความขัดแย้งเพิ่มขึ้นระหว่างกลุ่มที่นำโดยสหรัฐแล้วก็รัสเซียแต่ว่ามาเรียสคาโรวานะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียก็ออกมาเรียกร้องให้ผู้นำเอสโตเนียออกมาแจ้งให้สาธารณชนทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของภารกิจเหล่านี้ซึ่งนายกของเอสโตเนียถือเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนความพยายามในการทำสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียและพร้อมที่จะมีการส่งทหารนะครับเข้าไปช่วยยูเครนนะครับสนับสนุนความคิดเห็นของเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสด้วยนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่กับสถานการณ์สงครามนะครับคุณผู้ชมแต่ในขณะที่กำลังเกิดสถานการณ์สงครามนั้นคุณผู้ชมครับในรัสเซียเองก็ยังมีคนบางกลุ่มเองที่ต่อต้านการทำสงครามแล้วก็มีความเคลื่อนไหวนะครับล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวนะครับเมื่อวานนี้ศาลทหารในเมืองโนโวซิบริสพิพากษาจำคุกนายอิเลียบาบูรินอายุ24 ปีเนื่องจากว่านายคนนี้คุณผู้ชมครับมีความผิดฐานพยายามช่วยเหลือกองพันอาซอฟของยูเครนนะครับซึ่งเป็นกองกำลังป้องกันตนเองในพื้นที่เมืองมาริอูโปของยูเครนนี่แหละนะครับแล้วถูกขึ้นบัญชีดำว่าเป็นองค์กรก่อการร้ายในรัสเซียศาลระบุว่านายคนนี้ครับคุณผู้ชมครับวางแผนเพื่อที่จะไปเผาสำนักงานของกองทัพรัสเซียซึ่งเป็นสำนักงานสำหรับการใช้เกณฑ์ทหารโดยการโยนระเบิดขวดเข้าไปยังสำนักงานแห่งนี้คุณผู้ชมศาลยังกล่าวหาว่าบาบูรินนั้นปฏิบัติตามคำสั่งของยูเครนและทำการติดต่อกับสมาชิกของกองพันอาซอฟด้านบาบูรินนั้นบอกว่าเขาไม่ได้วางเพลิงนะแล้วก็ยังไม่ได้เกิดความเสียหายก็คือว่าโยนเข้าไปแล้วแต่ว่ามันดับได้ทันไงนะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้FSB ก็พยายามทำคะแนนระหว่างการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนและดำเนินการสืบสวนอาชญากรรมที่ไร้สาระบาบูรินนั้นถูกจับกุมตัวในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 แล้วก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานกระทำความผิดหลายอย่างรวมถึงการก่อการร้ายและก็การก่อกบฏทั้งนี้ครับทนายความของบาบูรินก็โต้แย้งในศาลบอกว่าไม่มีใครได้รับอันตรายจากเหตุข้างต้นอีกทั้งบาบูรินก็ไม่ดูเหมือนเป็นสายลับหรือว่าเป็นการส่งข้อมูลลับต่างๆนะครับไปยังให้ฝั่งของยูเครนเมื่อวานนี้ศาลทหารก็เลยตัดสินจำคุกนายคนนี้ไปเป็นเวลา25 ปีนะครับในข้อหาวางแผนที่จะวางเพลิงสำนักงานเกณฑ์ทหารแห่งหนึ่งในไซบีเรียนั่นเองครับขณะที่เมื่อวานนี้นะคะมีการรายงานว่าคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะคะมีการพูดคุยถกเถียงกันแล้วก็มีการลงมติเรื่องของร่างมติจากทางการของรัสเซียซึ่งในเนื้อหามีการเรียกร้องให้ทุกประเทศดำเนินการมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันการประจำการอาวุธในอวกาศรวมไปถึงการคุกคามแล้วก็การใช้กำลังในอวกาศด้วยปรากฏว่าร่างมติที่ถูกเสนอโดยรัสเซียนั้นได้รับความเห็นชอบทั้งหมด7 เสียงก็มีทั้งของจีนด้วยนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันมีเสียงคัดค้านทั้งหมด7 เสียงไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสรวมไปถึงสวิตเซอร์แลนด์นั้นก็งดออกเสียงขณะที่เอกอัครราชทูตของสหรัฐประจำสหประชาชาติโรเบิร์ตวูดบอกว่าความเคลื่อนไหวตรงนี้เป็นการดำเนินการสร้างความสับสนทางการทูตของรัสเซียเนื่องจากว่าทางการของรัสเซียไม่ต้องการให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติมุ่งความสนใจไปยังการกระทำที่เป็นอันตรายในอวกาศแล้วก็มีการกล่าวอ้าง
ถึงคำกล่าวของสหรัฐนะคะที่ระบุว่ารัฐบาลของรัสเซียนั้นพยายามนำอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นสู่วงโคจรเพราะว่าช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมีทางด้านของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นมีร่างที่เรียกร้องให้ทุกประเทศโดยเฉพาะรัฐที่มีความสามารถด้านอวกาศมีส่วนร่วมเรื่องของวัตถุประสงค์การใช้อวกาศอย่างสันติแล้วก็การป้องกันการแข่งขันทางอาวุธในอวกาศซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยรัสเซียก็ใช้สิทธิ์วีโต้ขณะที่นายวาซิลีเนเบเซียเอกราชทูตของรัสเซียประจำสหประชาชาติเนี่ยบอกว่าการลงมติหรือว่าลงคะแนนในครั้งนี้ถือว่าเป็นการแสดงจุดพลิกผันอีกหนึ่งครั้งระหว่างผู้ที่พยายามใช้อวกาศอย่างสันติกับผู้ที่มุ่งมั่นการใช้อวกาศเป็นอาวุธค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ